And if we continue thinking about the origin of life, we can talk about requirements for life. เมื่อเรามาดูนะครับว่ากำเนิดชีวิตแรกนะครับมันต้องการอะไรเป็นพื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลย And I told you earlier that I'm a biology teacher, so I actually teach these to my class. These are requirements for any living organism. นี่เป็นบทบาทของครูสอนชีววิทยานะครับจะต้องสอนสิ่งเหล่านี้ในชั้นเรียนนะครับว่าสิ่งมีชีวิตนั้นจะประกอบด้วยอะไร So if living organisms evolve, they would have to have at least these things. นะครับถ้าจะมีสิ่งอะไรก็ตามที่เราเรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับสิ่งนั้นจะต้องประกอบด้วยสิ่งต่อไปนี้ They would have to have some form of metabolism that's related to how they get energy. แล้วก็จะต้องมีการกระบวนการเกิด metabolism นะครับหรือการเผาผลาญการบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อจะให้ชีวิตดำเนินไป They would also have to have a method of reproduction. You got to reproduce, right? นะครับแล้วสิ่งชีวิตเหล่านั้นนะครับเพื่อจะให้มีรุ่นต่อไปจะต้องมีการสืบพันธุ์ได้ Cellular membrane. They have to have a structure on the outside of the cell that protects them. จะต้องมีแผ่นนะครับฟิล์มบางๆนะครับที่ปกคลุมเซลล์ของตัวเองนะครับเพื่อปกป้องและจะให้เซลล์นั้นมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ They'd have to have some sort of information, DNA. และที่สำคัญนะครับในตัวสิ่งมีชีวิตนั้นจะต้องมีแหล่งข้อมูลบางอย่างที่เก็บไว้อย่างดีเรียกว่า DNA. They would have to have proteins, especially in the form of what we call enzymes. และที่สำคัญนะจะต้องมีโปรตีนนะครับซึ่งสุดท้ายเราให้ชื่อมันว่ามันเป็นเอนไซม์ They would have to have a form of catabolism and anabolism. This is how they break down molecules and then build them back up. ต้องมีกระบวนการนะครับที่แตกตัวออกนะฮะแล้วก็มีกระบวนการที่สร้างสารขึ้นมานะครับซึ่งเรียกว่า catabolism anabolism นะครับ So these are the basics. Living organisms would have to have at least these, and probably many more, but at least these to live. อันนี้เป็นสิ่งพื้นฐานน้อยที่สุดนะครับที่เราจะเรียกสิ่งนั้นได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิต I would like to, for a moment, focus on two of these. I would like to focus on proteins and DNA. เรามาดูนะครับในสิ่งที่สองประการนี้นะที่สำคัญคือโปรตีนและ DNA. And these two are really closely related, the proteins and the DNA. สองสิ่งนี้นะครับเป็นเหมือนกับญาติกันนะฮะที่อยู่ชิดกันทีเดียว Many years ago, there was a famous experiment done. It was called the Miller-Urey experiment. ในหลายปีก่อนนะครับที่ผ่านมามีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งได้ทำการทดลองที่สำคัญมากชื่อว่าคุณมิลเลอร์ยูเรย์ And what Miller and Urey tried to do was they tried to see if they could produce organic molecules from raw elements to see if life could actually form by chance. คนนี้นะครับได้ทำการทดลองนะครับที่ว่าเขาสามารถจะสร้างเคมีบางอย่างขึ้นมานะครับซึ่งเป็นทางด้านโมเลกุลทางชีวะขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเรียนแบบธรรมชาติว่ามันจะเกิดขึ้นเอง So they built an apparatus very similar to this one here. มีอุปกรณ์นะครับที่คุณมองเห็นเป็นท่อต่างๆนะฮะ And they put a few chemicals in there. They added an electrical charge, which would be like lightning. And then they collected to see if they could form any sort of organic molecule. แล้วก็เอาส่วนประกอบต่างๆที่เขาคิดว่าจำเป็นนะครับใส่ลงไปในระบบนะครับแล้วก็ใส่กระแสไฟฟ้าไปจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่าเขาจะสร้างชีวโมเลกุลขึ้นมา And they thought, well, if we can find organic molecules from our scientific experiment, that may mean that life can evolve by chance. บอกว่าถ้าสร้างชีวโมเลกุลนี้ขึ้นมาได้นะครับหมายความว่านั่นเป็นโอกาสนะครับว่าจะมีชีวิตเกิดขึ้นเอง Now, they were successful to a certain point. นะครับการทดลองของเขานี่ประสบความสำเร็จไปถึงจุดหนึ่งครับ When they looked at their apparatus, they realized that there were some amino acids that formed. นะครับมองเข้าไปในอุปกรณ์ของเขานะโอ้เมื่อเราเจอกรดอะมิโน Now, amino acids are the building blocks of proteins. กรดอะมิโนนะครับเป็นเหมือนกับชิ้นส่วนนะครับพื้นฐานของโครงสร้างโปรตีน So this got them very excited because they said if we've got the building blocks of proteins, maybe proteins can form by chance. นะครับก็เลยบอกว่าตื่นเต้นใหญ่เลยนะครับบอกว่าเราเห็นส่วนประกอบพื้นฐานของโปรตีนแล้วโปรตีนคงจะเกิดขึ้นเองโดยบังเอิญมั้ง But what they didn't realize at that point, and what we realize now, is that the proteins in our body are only made of left-handed amino acids. แล้วเขาก็คิดไปนะลืมไปว่านะครับโปรตีนที่เจอนั้นเนี่ยมันเป็นโปรตีนอีกแบบหนึ่งแต่โปรตีนในร่างกายของเรานะครับจะต้องเกิดจากกรดอะมิโนซึ่งเป็นกรดอะมิโนข้างซ้าย And what they had found in their apparatus was both left and right-handed amino acids. สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาในเวลานั้นคือกรดอะมิโนที่เป็นทั้งข้างซ้ายและข้างขวา So the right-handed amino acids would not have at all facilitated life. แล้วก็กรดอะมิโนแอซิดที่อยู่ข้างขวาเป็นแบบข้างขวาเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะก่อกำเนิดให้เป็นชีวิตได้ So now, this day, I guess this would be about 60 years, 70 years later, many scientists don't really look to this experiment as crucial or key.
แล้วก็70 ปีหลังผ่านนะครับนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายก็มาดูการทดลองนี้แล้วบอกว่าสงสัยมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ If we look at probabilities, we see that to form a single protein by chance, that's a probability of 10 with 191 zeros behind. ถ้าจะสร้างโปรตีน1โมเลกุลขึ้นมานะครับโอกาสที่จะกระทำได้นั้นเท่ากับ10 ยกกำลัง 191 In other words, that's a very large number. เป็นตัวเลขที่เยอะมากใหญ่มากจริงๆนะ And if we ask what's the probability that a whole entire cell would form by chance, well, it's this number here. และเมื่อจะเอาโปรตีนนั้นแล้วพูดถึงว่าจะเกิดเซลล์1เซลล์ขึ้นมาได้มันเท่ากับ10 ยกกำลัง 40,000 And so it's not very likely. The probability that even one protein, and especially a whole cell, would form by chance, that's not going to happen. เพราะนั้นนะครับถ้ามาดูตัวเลขนี้นะครับโอกาสความเป็นไปได้จากการเกิดโปรตีนมาเป็นเซลล์เนี่ยนะครับแทบจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก Now, once we understand that every living organism has several hundred individual proteins, it makes it even harder. ทีนี้บอกว่าความจริงแล้วโปรตีนในสิ่งมีชีวิตนี่มันมีเป็นร้อยชนิดซะด้วยซ้ำไปแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง I mean, if it's that hard for one single protein to form by chance, when an organism has hundreds of proteins, then it's even much more impossible. บอกว่านะครับโปรตีนชนิดเดียวโอกาสจะเกิดขึ้นชนิดเดียวเนี่ยมันน้อยเหลือเกินแล้วอันนี้จะพูดถึงโปรตีนเป็นร้อยชนิดเนี่ยนะครับยิ่งไปกันใหญ่ So another evolutionary scientist claims this: we must concede that there are presently no detailed Darwinian accounts of evolution of any biochemical or cellular system, only a variety of wishful speculations. เพราะฉะนั้นนะครับแฟรงเกนเฮโรนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ไบโอชีวเคมีนะครับแล้วก็เป็นคนชื่อวิทยาการเขายังพูดอย่างนี้นะครับเราต้องสรุปอย่างหนึ่งนะครับว่าความจริงมาถึงข้อที่บอกว่าจะเชื่อดาร์วินนี่นะครับการวิทยาการที่เกิดขึ้นถ้าจะเกิดขึ้นในระดับชีวเคมีในระดับเซลล์นี่นะครับโอ้มันเป็นเรื่องที่ต้องเพ้อฝันไปคาดฝันไปอย่างมากทีเดียวที่จะคาดเดาได้ Now, if you read in textbooks, evolutionists seem very, very confident that life evolved by chance, but when you read their own quotes, they admit that they really don't have any clue. พวกเราถูกสอนมานะอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์นะครับเห็นวิวัฒนาการแล้วก็เชื่อเป็นตุเป็นตานะครับแล้วก็บอกว่าโอ้โหมันเกิดขึ้นจริงๆแต่พอมาดูคนพวกนี้ที่เขียนที่เขาอยู่ในแนวหน้าเขาบอกว่ามันไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ This gives you an idea of how much information is in every single one of our cells. แล้วก็ดูนะครับว่าถ้าคนหนึ่งคนนี่นะครับมันประกอบด้วยอะไรด้วยนะครับ They range it from 500 large library books of information. อันนี้บอกว่าข้อมูลนะครับที่อยู่ใน DNA เนี่ยนะครับในหน่วยพันธุกรรม DNA เนี่ยมันเท่ากับเปรียบเทียบนะครับเท่ากับหนังสือเล่มโตๆ500 เล่มนะครับที่เขียนด้วยตัวเล็กๆนะครับหนังสือตัวเล็กๆพิมพ์เล็กนะครับในห้องสมุด Now, that much information fits inside of every single one of our cells in what's called the nucleus of the cell. นะครับแล้วก็มันถูกบรรจุนะครับอัดแน่นเข้ามานะอยู่ในหน่วยเล็กๆนะครับที่อยู่ในเซลล์ของเรา So it's amazed scientists for many years now. How does so much information fit in such a small space? เพราะฉะนั้นจะเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนะครับว่าข้อมูลจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยมันถูกอัดเข้าไปอยู่ในเซลล์เล็กๆอย่างนี้ได้ยังไง One other thing that we can mention here that is very, very applicable is this: all information comes from a mind. สิ่งที่เรารู้แน่นะครับว่าเป็นข้อสรุปที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ก็คือว่าเวลามีข้อมูลมันบ่งชี้ถึงผู้ที่มีความคิด I mean, if I ask you this question, where did this computer come from? ถามคำถามง่ายๆนะครับคอมพิวเตอร์อันนี้มันมาจากไหนกัน Eventually, you would work it back to the person who programmed the software, built the computer. In other words, it goes back to an intelligent person. ในที่สุดนะคอมพิวเตอร์นี่จะนำเราไปสู่ผู้สร้างอันชาญฉลาด If I suggested to you that this computer evolved by chance, you would say that's ridiculous. นะครับถามง่ายๆว่ามันเกิดขึ้นโดยบังเอิญผู้คนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ครับ Now, there's a study out there. I don't know if you've heard of this. It's called SETI, S-E-T-I, SETI. นี่คืออุปกรณ์ที่มีชื่อย่อว่า SETI S-E-T-I And SETI is a search for extraterrestrial intelligence. นะครับคือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สอดแสวงหานะครับคลื่นที่มาจากต่างดาว So they have these really big satellites, and they're trying to find intelligent life out there in the universe. นะครับก็หมุนไปพร้อมๆกันนะฮะเสาะหาคลื่นที่เป็นอัจฉริยะความคิดที่มาจากต่างดาวที่เจริญแล้ว And every day they get random beeps and random noises that come back. ทุกครั้งนะครับจะได้ยินเสียงนะครับที่มันสุ่มเข้ามานะครับเป็นเสียงบิ๊บแล้วก็เป็นเสียงซื่อๆมานะครับ But do they get excited about random beeps and random noises? แล้วก็สนใจไหมครับว่าทำไมได้ยินเสียงแบบมั่วๆมาอย่างนั้น
Of course not. นะครับก็ไม่มีข้อมูลอะไรไม่มีความหมาย Now, what they would get excited about is if they got back noises and beeps that followed a given pattern. แต่ถ้าเผื่อว่าไอ้เสียงที่บีบกับซ่าเข้ามาเนี่ยนะครับมันเป็นรูปแบบที่ดูน่าสนใจขึ้นมานะครับตีความหมายได้เขาจะตื่นเต้นมาก And if they heard that, then you would hear it in the news too, because they would tell everybody, we have found intelligent life out there. ถ้าทำงี้มาตั้งนานนะครับถ้าได้ยินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องเป็นข่าวดังในหนังสือพิมพ์ But you know what? They haven't found it yet. ทราบไหมครับว่าทำอย่างนี้มานานแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ But those same scientists will look inside of a cell and they will look at the complexity of DNA and they will say it evolved by chance. แล้วคนเหล่านี้นะครับถ้ามองกลับเข้าไปในเซลล์เห็นข้อมูลเยอะแยะที่มันซับซ้อนแต่กลับสรุปว่ามันเกิดโดยบังเอิญ That makes no sense. นะมันไม่เข้าท่าใช่ไหมครับ Why again? It's because their worldview will not allow them to accept the biblical God. มีบางอย่างนะครับที่อยู่ในสมองของเขาที่ปิดกั้นโลกทัศน์ของเขาไม่ยอมรับว่าพระเจ้ามีจริง They would publish in every single newspaper around the world the fact that they found intelligent life in the universe, but in their own cells they say, oh, yeah, just came about by chance. พยายามหาสิ่งที่อยู่นอกโลกกว้างใหญ่ไพศาลนะครับพยายามหาสิ่งที่ชาญฉลาดแต่ความจริงสิ่งที่อยู่ลึกลงไปในเซลล์ของเขานั้นซึ่งบอกเขาอยู่แต่เขายอมรับไม่ได้ Now, if life did evolve by chance, the first living organism here, down at the left corner. ดูภาพนี้นะครับถ้าสิ่งมีชีวิตนะครับวิวัฒนาการมาโดยบังเอิญนะครับจากสิ่งนี้ไปเป็นสิ่งนั้น And then of course human beings up at the top. นะมนุษย์อยู่ทั้งบนนั้น In other words, if life evolved starting with a one-celled organism to more complex organisms like ourselves. ถ้าเซลล์ง่ายๆ1เซลล์นะครับค่อยๆวิวัฒนาการจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยเซลล์จำนวนมากมาย The DNA must increase. In other words, the quantity of DNA must have increased from the first cell to those complex organisms like ourselves. เพราะฉะนั้นเซลล์ที่มีข้อมูลง่ายๆอันนี้นี่นะครับจะพัฒนาไปเป็นเซลล์ประเภทนั้นนะครับจะต้องเพิ่มข้อมูลทางพันธุกรรมอย่างมหาศาลเลย So that first little bacterial cell we say has little information. แล้วก็บอกนะครับเซลล์แบคทีเรียง่ายๆ1เซลล์นะครับมันก็มีข้อมูลง่ายๆใช่ไหมครับ And of course humans we would say has a lot of information, actually 3 billion base pairs of information. 3,000 ล้านคู่นะครับของที่เป็นรหัสพันธุกรรมที่อยู่ในมนุษย์เนี่ยนะมันเป็นข้อมูลมหาศาล Now we would agree that this is what must have happened if evolution is true. เราจะต้องสรุปนะครับว่าถ้าเราเชื่อวิวัฒนาการสิ่งนี้จะต้องเกิดจริง But the problem with that is that we also see that in DNA there are a lot of mutations. มาดูใน DNA นะครับเราจะรู้ว่า DNA มีธรรมชาติอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเกิดการผ่าเหลาตลอดเวลา And mutations are typically destructive. They're typically negative. นะครับการผ่าเหลาอย่างนี้นะครับบางทีมันเป็นการขัดเข้ามานะฮะและสุดท้ายผลที่ออกมาเป็นผลลบทั้งสิ้น In other words, mutations are more likely to take away or delete information rather than adding information. ความจริงแล้วการผ่าเหลานี่เป็นการที่จะเอาข้อมูลออกไปเป็นการลบข้อมูลออกไปเสียต่างหาก So the question then is obvious. How could such errors create 3 billion letters of DNA information to change a microbe like DNA into a microbiologist, a human? ถ้าเราพึ่งกระบวนการผ่าเหลานะครับมันจะทำให้เซลล์ง่ายๆที่มีข้อมูลเล็กน้อยนะกว่านะครับผ่าขึ้นไปเป็น 3,000 ล้านข้อมูลอย่างนั้นเป็นไปได้ไง Again, that doesn't make much sense. มันเข้าพิจารณากระบวนการนี้แล้วมันไม่เข้าท่า In fact, scientists like this gentleman here, Dr. John Sanford, นี่ครับจอห์นแซนฟอร์ด he's done a lot of studies, and what he's saying is this. He accepts that point mutations, that's a certain type of mutation, a point mutation in human reproductive cells are in the order of 100 or so per individual per generation. อันนี้บอกว่านะครับว่ามีการเกิดการผ่าเหลานะครับในเซลล์สืบพันธุ์นะครับมันได้เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับในรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่งมันเกิดกระบวนการผ่าเหลาอย่างเงี้ยได้เยอะมากทีเดียวเป็นร้อย In other words, every generation there's more and more mutations that are building up. เพราะฉะนั้นนะครับในรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับการเกิดการผ่าเหลานี่มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้น And so this has led him to wonder how are even humans still alive today? Why have they not gone extinct yet? If this many mutations are building up, that's a question, a good question. ยังไงครับการผ่าเหลาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่เราสังเกตเห็นได้ว่ามันเกิดขึ้นมากขึ้นถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับความเป็นจริงก็คือมนุษย์ควรจะสูญพันธุ์ไปแล้ว But what this certainly proves is this: DNA does not have the capability to build upwards
what's actually happening is mutations are deleting more information downwards. เพราะฉะนั้นจะพึ่งกระบวนการผ่าเหลานี่นะครับมันไม่สามารถเพิ่มข้อมูลดีขึ้นแต่มันจะทำให้ข้อมูลลดลงและทำให้เกิดความเสื่อม In other words, if you think of it that way, if we started with a chimpanzee, we could never make it to a human, which is what an evolutionist would say. เพราะฉะนั้นโดยตรรกะอันนี้นะครับถ้าจะเริ่มต้นจากชิมแปนซีนะครับแล้วก็กลายไปเป็นมนุษย์คนนั้นนี่นะครับมันไม่เป็นไปไม่ได้ I mean, perhaps we could go from a human back down to a chimpanzee, but not the opposite direction. เพราะฉะนั้นถ้าจะอธิบายให้เหมาะสมกว่าเข้าท่ากว่าคือจากคนนั้นนะครับกลายเป็นลิงจะดีกว่า So this is a real big problem for evolutionists. เพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหานะครับของวิทยาการ And the other, of course, is when we think of DNA, we automatically think of a language system. เพราะฉะนั้นเวลาคิดถึง DNA แล้วพูดถึงอะไรครับข้อมูลและความจริงมันเป็นรหัสภาษา In fact, DNA is the information of all life. ความจริงแล้ว DNA นี่นะครับเป็นข้อมูลสำหรับชีวิตทุกชีวิตในโลกนี้ And specifically, DNA is used as the template to produce proteins. แล้วความจริงแล้ว DNA นะครับเป็นเหมือนกับแม่พิมพ์นะครับที่จะผลิตโปรตีนนั่นเอง I mean, you would never have a protein unless you had the information in DNA that dictates how the protein would be made. โปรตีนจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับถ้าไม่มี DNA ที่คอยสั่งให้พิมพ์หรือสร้างโปรตีนออกมา So if we look at that and we think about what's happening inside the cell, it gets pretty complicated. เวลาดูโครงสร้างของเซลล์นิดหน่อยนะครับก็รู้สึกว่ามันซับซ้อน Now, I'm not going to get too technical here, but what this is it's an organelle, and we call this a ribosome. เรามีส่วนเล็กๆที่อยู่ในเซลล์นะครับเราเรียกว่าออร์แกเนลเนี่ยมันตอนนี้เรากำลังพิจารณาดูไลโบโซมอยู่ And there's a structure called RNA, which is utilized to produce amino acids, which make the protein. นะครับเซลล์เนี่ยครับผลิต RNA ขึ้นมานะครับเพื่อจะเป็นต้นกำเนิดที่จะสร้างโปรตีนออกมา And as each of the bases are read from the RNA, new amino acids are built and glued together, and eventually you have the entire protein. ครับเมื่อ DNA สั่งสร้าง RNA มานะครับเพื่อที่จะมาผลิตเป็นโปรตีนนะครับก็จะได้โปรตีนชนิดต่างๆตามการเรียงตัวของกรดอะมิโนที่สร้างขึ้น Now, if you remember earlier, we were talking about the Miller and Urey experiment, and they were trying to see if proteins could have come about by chance, or if organic molecules could come about by chance. จำได้ไหมครับมิลเลอร์เนี่ยนะครับบูเรได้ทำการทดลองแล้วบอกว่ากรดอะมิโนสามารถเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับโดยการทดลอง But of course, what we see is that proteins never come about by chance. Actually, they're programmed within the DNA language. เราบอกว่ากรดอะมิโนกลายเป็นโปรตีนโดยบังเอิญแต่ความจริงแล้วที่เราเห็นในเซลล์นั้นโปรตีนมันจะต้องถูกสร้างขึ้นจากไรโบโซมในเซลล์นั่นเอง And there's another process that we can talk just a little bit about. This is called DNA replication. อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่จะต้องเข้าใจนิดหน่อยนะครับว่าการ DNA นี่มันการสร้างมันมีก๊อปปี้ตัวเองได้ยังไง Yes, DNA making a copy of itself, and this must happen every single day inside of our cells. เพราะฉะนั้นนะครับข้อมูลอันนี้นะครับมันพยายามผลิตสำเนาออกมานะครับสำเนาออกมาทุกวัน The difficulty for evolutionists is this: there are many proteins that are needed for DNA to make a copy of itself. แล้วก็ความจริงแล้วมันมีโปรตีนมากมายนะครับที่เกิดขึ้นที่ DNA จะต้องทำสำเนาออกมามันมีมากกว่านั้นอีกมันจะเกิดยังไง So here's a few of the proteins that are needed. DNA helicase. นะครับก็ต้องมันมี DNA นะครับมีส่วนประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่ง DNA polymerase. นะครับแล้วก็ต้องมีDNA มีเอนไซม์ที่เกี่ยวข้อง DNA polymerase DNA clamp. มี DNA clamping นะครับ One called topoisomerase. นี่เป็นเอนไซม์นะครับ One called DNA ligase. มีเอนไซม์ DNA ligase Primase. primase And then telomerase. telomerase นะครับเป็นเอนไซม์ Now actually I didn't even list all of them. I just list 7 of them. There's actually a few more proteins that are needed as well. นะครับมันมีโปรตีนที่ต้องสร้างโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับโปรตีนมันเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนนะครับ But do you see what's happening here? สังเกตอะไรไหมครับ DNA is the information that produces proteins. เรารู้นะครับว่า DNA คือต้นแบบนะครับที่จะผลิตโปรตีน But proteins are needed to make copies of DNA. แล้วยังต้องมีโปรตีนที่มีอยู่ที่จะต้องใช้ในกระบวนการที่จะสร้างโปรตีน DNA In the evolutionary sense, which one came first? เพราะฉะนั้นโปรตีนสร้าง DNA สร้างโปรตีนแล้วถามว่ามันมายังไงเนี่ย I mean, did DNA come before the protein? แล้วถามว่าโปรตีนมาก่อน DNA ไหม If so, it couldn't make a copy of itself.
เพราะนั้นมันก็ copy ตัวเองไม่ได้หรือ DNA มาก่อนโปรตีน And how do proteins come about unless the information in the DNA dictates their specific order? นั้นโปรตีนมันก็ต้องมี DNA นะครับ DNA ก็ต้องมีโปรตีน So here we have an example of what we would generally call the chicken and egg debate. ก็เลยมาถึงคำถามโลกแตกนะบอกว่าไก่กับไข่มันเกิดก่อนกัน Which one came first? อันไหนเกิดก่อนเนี่ยนะครับ Except in this case it gets a lot more complicated because we're asking the question which one came first, DNA or protein? ก็ถามนะครับ DNA มาก่อนโปรตีนหรือโปรตีนมาก่อน DNA And the only reasonable solution to this is that God created them both at the same time to fulfill the purpose that He desired for them. เพราะฉะนั้นเวลาเราตอบคำถามนี้นะครับเราต้องยอมรับว่าพระเจ้าทรงสร้างพระองค์สร้างทั้งสองอย่างมาพ